สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องใหม่กับละครเรื่องกรงน้ำผึ้งทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยเวียสกลวัฒน์ประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าหวานพาพายรามิดาความรักต้องห้ามที่เกิดท่ามกลางเหตุการณ์ฆาตกรรมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะตระกูลเตี่ยวเป็นตระกูลทรงอิทธิพลชื่อดังแห่งเมืองภูเก็ตที่ทำธุรกิจเหมืองแร่แม้ภายหลังธุรกิจจะประสบปัญหาในเหมืองเตี่ยวหรือเตียวเล้งก็ไม่ยอมแพ้หันมาทำธุรกิจรังนกรีสอร์ทโรงแรมรวมถึงตึกแถวจนร่ำรวยเตียวเล้งมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันแต่เพื่อนของเขากับลูกชายอายุสั้นเหลือเพียงหลานชายของเพื่อนที่ยังเป็นเพียงทารกเตียวเล้งจึงรับมาอุปการะและรักเหมือนหลานชายแท้ๆพร้อมตั้งชื่อให้ว่าฉลัมพลเตียวเล้งมีน้องชายชื่อเตี่ยวซกส่วนเตี่ยวซกมีลูกชายชื่อนรงศักดิ์เตี่ยวซกและนรงศักดิ์รู้สึกว่าเตียวเล้งลำเอียงรักฉลัมพลมากกว่าทำให้เตี่ยวซกมีปากเสียงกับเตียวเล้งบ่อยครั้งเรื่องใหญ่ที่สุดคือการให้ฉลัมพลดูแลเรื่องธุรกิจรังนกที่ตนเองหมายปองจนกระทั่งวันหนึ่งเตี่ยวเล้งถูกฆาตกรรมและมีคนเห็นอากุ่ยคนงานในบ้านลอบวางระเบิดรถของเตียวเล้งชัยยศคนสนิทของเตียวเล้งที่เลี้ยงฉลัมพลมาตั้งแต่เด็กคาดว่าเป็นฝีมือของเตียวซกน้องชายของเตียวเล้งเพื่อหวังครอบครองทุกอย่างเมื่อรู้ว่าอากุ่ยหลบหนีไปน่านฉลัมพลจึงไปตามล่าตัวอากุ่ยยิงปืนใส่ฉลัมพลเพื่อหนีเอาตัวรอดขณะนั้นมีมัคคุเทศก์สาวคนหนึ่งพานักท่องเที่ยวผ่านมาและเกือบโดนลูกหลงฉลัมพลเข้าไปช่วยเธอไว้และมีเหตุจำเป็นทำให้เขาต้องจูบเธอเข้าหญิงสาวตกใจจนหมดสติเมื่อรู้สึกตัวผู้ช่วยของเธอจึงบอกว่าเห็นคนที่ไล่ยิงกันเข้าไปในป่าข้างทางแล้วฉลัมพลกลับมาบอกชัยยศว่าอากุ่ยพัดตกภูเขาและน่าจะไม่รอดชัยยศจึงรับปากจะให้คนของตนจับตาดูเตียวซกเพื่อหาหลักฐานเอาผิดคืนนั้นฉลัมพลบังเอิญเห็นกระดุมของมัคคุเทศก์สาวพอนึกถึงวีรกรรมจุนๆและจูบของเธอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเธอน่ารักและเมื่อยังมีภารกิจสำคัญต้องจัดการชายหนุ่มจึงตัดใจและไม่คิดถึงเรื่องส่วนตัวอีกเมื่อถึงวันเปิดพินัยกรรมญาติทุกคนมากันครบแต่ทนายบอกว่ายังขาดสายน้ำผึ้งกับน้ำเหนือภรรยาลับกับลูกชายวัย5 ขวบของเตียวเล้งที่มีสิทธิ์ฟังพินัยกรรมเตี่ยวซกไม่พอใจเขาไม่เคยรู้เลยว่าเตี่ยวเล้งมีภรรยาและลูกนอกสมรสอยู่นอกบ้านแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากเตียวเล้งเป็นคนมากรักยิ่งภรรยาหลวงมีลูกไม่ได้เตียวเล้งจึงมีข้ออ้างในการพาภรรยาคนที่2 3 และ 4เข้ามาในบ้านเสมอแต่ภรรยาทุกคนไม่ทันจะมีทายาทก็มีเหตุที่ต้องตายไปใครๆต่างก็รู้ว่าเป็นฝีมือของคุณนายใหญ่ที่เพิ่งตายด้วยโรคหัวใจก่อนที่เตียวเล้งจะเสียชีวิตระหว่างที่รออยู่ๆทนายก็ได้รับแจ้งว่ารถทัวร์ที่สายน้ำผึ้งเดินทางมาประสบอุบัติเหตุการเปิดพินัยกรรมจึงต้องหยุดไว้ก่อนทนายขอตัวไปดูสายน้ำผึ้งโดยมีชัยยศตามไปด้วยวันต่อมาฉลัมพลได้รับข่าวว่าน้ำเหนืออาการแย่เป็นเจ้าชายนิทราส่วนสายน้ำผึ้งยังไม่ได้สติฉลัมพลจึงเดินทางมาเยี่ยมทั้งสองที่พักอยู่โรงพยาบาลแต่เมื่อมาถึงกลับได้รู้ว่าสายน้ำผึ้งความจำเสื่อมแถมยังมีคนลอบเข้ามาฆ่าถึงโรงพยาบาลหญิงสาวตกใจกลัวไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลฉลัมพลจึงตัดสินใจเข้าไปดูในห้องและก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นว่าสายน้ำผึ้งคือมัคคุเทศก์สาวคนนั้นการที่เขาเคยช่วยเธอจากการถูกยิงคราวก่อนทำให้ส่วนลึกของสายน้ำผึ้งไม่กลัวเขาเหมือนคนอื่นๆชัยยศจึงตัดสินใจว่าควรให้ฉลัมพลอยู่ดูแลเธอในช่วงนี้อาการของสายน้ำผึ้งเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆฉลัมพลตัดสินใจพาสายน้ำผึ้งไปเยี่ยมลูกชายที่อยากเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในห้องพักเขาคิดว่าสายใยแม่ลูกผูกพันอาจทำให้ความทรงจำของเธอกลับคืนมาได้บ้างแต่ยังไม่ทันจะแนะนำว่าน้ำเหนือเป็นลูกชายสายน้ำผึ้งก็ปวดหัวยังรุนแรงเธอร้องไห้จนหมดสติเมื่อตื่นมาอีกครั้งก็ยังจำไม่ได้ว่าเพิ่งไปเยี่ยมน้ำเหนือมาหมาดๆหมอจึงสรุปว่า
ควรต้องรอให้เธอได้ปรับตัวสักระยะ และไม่ควรกระตุ้นให้นึกถึงอะไรในตอนนี้ บาดแผลภายนอกของสายน้ำผึ้งไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงชลัมพลจึงตัดสินใจพาเธอกลับมาที่เชียงใหม่เพราะคิดว่าเธอไม่ควรเผชิญหน้ากับคนในตระกูลโดยเฉพาะเตียวซกรายนั้นตั้งแง่เกลียดเธอตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้าเขาพยายามหากิจกรรมที่เธอชอบทำไม่ทำอย่างใจเย็นตามคำแนะนำของหมอเพื่อช่วยฟื้นความทรงจำและคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดสำหรับชลัมพลแล้วสายน้ำผึ้งเป็นเหมือนเจ้านายอีกคนหนึ่งของเขาแต่สำหรับสายน้ำผึ้งนั้นชลัมพลเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเธอชายหนุ่มไม่ได้บอกเรื่องที่เธอเป็นภรรยาลับๆของเตียวเล้งเพราะเกรงว่าเธอจะรับไม่ได้ที่ต้องรู้ว่าตอนนี้สามีก็ตายส่วนลูกชายก็ยังเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ทำให้สายน้ำผึ้งคิดไปเองว่าครอบครัวของเธอที่ชลัมพลพูดถึงบ่อยๆว่าอยู่ที่ภูเก็ตนั้นคือครอบครัวที่หมายถึงพ่อแม่ของเธอและเขาเป็นคนที่พ่อแม่ของเธอส่งมาดูแลสายน้ำผึ้งเริ่มตกหลุมรักเขาในขณะที่ชายหนุ่มอ่านท่าทีของเธอได้แต่จำเป็นต้องหักห้ามใจเพราะเธอคือภรรยาของผู้มีพระคุณเขาคิดว่าการอยู่ด้วยกันกับเธอ2 ต่อ 2นั้นเริ่มจะหนักหนาเกินไปชลัมพลจึงติดต่อหาชัยยศและขอให้เจ้าแม่บ้านสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนชัยยศรับปากก่อนจะได้ยินเสียงคนแอบฟังที่ประตูเลยตัดบทวางสายพอเปิดไปก็เห็นว่าเป็นนารีเด็กรับใช้ในบ้านที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรเนื่องจากเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแต่เขาก็ยังไม่ชอบใจที่นารีมาทำลับๆล่อๆนารีอธิบายว่าเตียวซกให้เธอมาตามไปพบเตียวซกถามถึงเรื่องกำหนดการกลับของสายน้ำผึ้งเพราะเขาอยากเปิดพินัยกรรมเสียทีแต่เมื่อชัยยศอธิบายว่าเธอยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวเตียวซกจึงโมโหต่อว่าสายน้ำผึ้งวางอำนาจเพราะมีลูกชายสืบสกุลให้เตียวเล้งไม่เกรงใจคนอื่นๆเขาเริ่มไม่พอใจสายน้ำผึ้งมากขึ้นด้านชลัมพลมาอยู่บ้านกับสายน้ำผึ้งหลายวันเข้าเขาก็เริ่มเอะใจว่าทำไมแถวๆนี้ไม่มีเพื่อนบ้านเลยเช้าวันหนึ่งเขาชวนสายน้ำผึ้งไปขับรถเที่ยวรอบๆเพื่อสำรวจดูว่ามีบ้านหลังอื่นอยู่บ้างหรือเปล่าแต่กว่าจะเจอหมู่บ้านจริงๆก็กินระยะทางไปไกลชายหนุ่มยิ่งแปลกใจว่าทำไมเตียวเล้งถึงปล่อยให้เมียและลูกน้อยพักอยู่ในที่เปรี่ยวห่างไกลผู้คนเช่นนี้แต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1เวียร์ สกลวัฒน์รับบทเป็นชลัมพล สรัญลักษณ์เป็นหลานชายเพื่อนรักของเตียวเล้งที่ตายไปเตียวเล้งจึงรักชลัมพลมาอุปการะและรักเขาเหมือนหลานชายแท้ๆแต่เมื่อเตียวเล้งเสียชีวิตไปทำให้ชลัมพลต้องมาสืบหาว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าเตียวเล้งจนได้มาพบกับสายน้ำผึ้งหญิงสาวปริศนาที่พบกับเขาด้วยเหตุบังเอิญทำให้เขาและเธอต้องเจอเรื่องราวอีกมากมายคนที่2 พาพายรามิดารับบทเป็นเพราตาหรือสายน้ำผึ้งมาคุเทศสาวที่ได้พบกับชลัมพลโดยบังเอิญเธอประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อมและถูกปองร้ายจากคนที่ไม่หวังดีเพราะเธอมีสิทธิ์ในมรดกของตระกูลเตี่ยวจนเมื่อได้ใกล้ชิดกับชลัมพลมากขึ้นทำให้เขาและเธอตกหลุมรักซึ่งกันและกันคนที่3 เกรซพลรับบทเป็นศักดิ์นรงค์หรือเตี่ยวซุนยังลูกชายของเตียวซกและยังเป็นหลานชายของเตียวเล้งเป็นคนมุทะลุรักเดียวใจเดียวคนที่4 สกายมาเรียหรือสกายเดอะเฟสรับบทเป็นแพรพิสุทธิ์คู่มั่นของชลัมพลหัวใจยึดมั่นในความรักและเป็นคนมั่นใจตรงไปตรงมาคนที่5 นาถภูวนัยรับบทเป็นในเหมืองเตียวหรือเตียวเล้งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่อพยพมาจากมณฑลฮกเกี้ยนและก่อร่างสร้างตัวจากการเป็นคนงานในเหมืองดีบุกจนภายหลังกลายเป็นในเหมืองใหญ่ที่ใครต่อใครนับหน้าถือตาและยังทำธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมรวมถึงตึกแถวจนร่ำรวยเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในภูเก็ตคนที่6 บีธีรพงศ์รับบทเป็นเตียวซกน้องชายของเตียวเล้งเป็นคนโมโหร้ายยึดมั่นถือมั่นมีลูกชายชื่อนรงศักดิ์หรือเตี่ยวซุนยังและคนที่7
ตอมพลวัตรับบทเป็นชัยยศเป็นคนฉลาดรอบคอบ และยังเป็นคนสนิทของเตียวเล้งที่ช่วยเลี้ยงฉลำพลมาตั้งแต่เด็ก มาร่วมลุ้นไปกับโศกนาฏกรรมความรัก โลภโกรธหลง แห่งตระกูลเตียว ที่จะโจดจานไว้ในหัวใจไปอีกนาน รอติดตามชมละครเรื่องกลงน้ำผึ้งทางช่อง 7 HD ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 นาที เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ 18 เมษายนนี้ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ